วันนี้มาอธิบายเรื่อง UV นะครับแล้วก็การไปเพ้นท์ใน Procreate ก็มีอยู่2แบบก็คือเพ้นท์แบบปกติกับอีกอันหนึ่งก็คือเพ้นท์แล้วให้อีกข้างหนึ่งตามด้วยทำยังไงก่อนอื่นถ้าใครเคยใช้อยู่แล้วก็คือโดยหลักการตัวโมเดลแล้วเนี่ยถ้าเราทำงานลงไปในนี้เขาจำเป็นต้องมี UV นะครับก่อนที่เราจะไปใช้ในต่อใน Procreate นะครับก็ก่อนอื่นก็คืออันนี้ผมแยกชิ้นส่วนมาเนาะแนะนำให้แยกดีกว่าเพราะว่าความละเอียดเวลาเราไปเพ้นท์มันจะละเอียดกว่านะครับอย่างเช่นอันนี้ผมกดโซโล่ให้ดูก็จะมีบอดี้เนาะมีตัวลูกตาแล้วก็มีตัวหัวคราวนี้เรามาดูกันว่า UV สร้างจากไหน UV เข้ามาดูที่ตรงนี้นะครับเราสังเกตดูว่าแต่ละชิ้นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีคำสั่งอยู่ที่ชื่อ unwrap UV นะครับ unwrap UV ให้เรากดเลยโดยปกติทั่วไปแล้วก็รอนะครับเขาจะออโตเมติกให้แล้วก็ข้างหลังนี้เขาจะโชว์เป็นไกด์ UV ให้เราโดยหลักการก็จะต้องมี UV ทุกชิ้นก่อนนะครับเราถึงไปเพ้นในนู้นได้แต่ใน Procreate เองถ้าเป็น 3D ไม่สามารถ symmetry ได้นะหมายถึงว่าเราเพ้นข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งมันจะไม่ตามนะครับเราก็จะต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าเรามีวิธีการโกงยังไงสามารถที่เพ้นข้างหนึ่งแล้วให้อีกข้างหนึ่งตามแบบเรียลไทม์นะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นขอเวอร์ชันปกติให้ดูก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าเเขาสามารถไปเพ้นได้นะครับ อันนี้คือลาย UV นะครับที่เราเห็นเนี่ย UV ทั้งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำอย่างนี้กับทุกชิ้นนะครับ ถ้าใครมีหลายชิ้นก็ต้องสร้าง UV ให้ครบทุกชิ้นนะครับ อันนี้ของลูกตา แล้วก็โดยผมอธิบายเพิ่มอย่างนี้ความละเอียดนะครับเวลาใครที่ไปเพ้นแล้วมันไม่ละเอียดก็คือลูกตานี่มันอ็อบเจกต์แค่นี้เองเราสังเกตนะครับแต่ว่าพื้นที่ texture เนี่ยมันใหญ่แสดงว่าถ้าเราเพ้นเนี่ยยังไงก็ละเอียดนะครับแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือเหมือนอันเนี้ยทั้งตัวจริง texture ขนาดเท่ากันนะครับ2,000คูณ2,000พิกเซลเนาะเนี่ยอันนี้ก็คือตาเนี่ย2,000คูณ2,000พิกเซลตัวทั้งหมดเนี่ย2,000คูณ2,000พิกเซลเหมือนกันดังนั้นถ้ามันเล็กมากมันก็จะไม่ละเอียดนะครับมันเลยจำเป็นต้องแยกชิ้นส่วนถ้าใครแยกชิ้นส่วนมาเยอะเวลาเราไปเพ้นท์ก็จะละเอียดนะครับโอเคมาต่อกันที่หัวผมก็สร้าง UV เหมือนกันแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ Export แต่ก่อน Export ถ้าเราอยากได้ Texture ไปด้วยเราก็จะต้องทำการbake texture ด้วยนะครับเขาถึงติด texture ไปให้เราทำงานต่อได้โอเคโดยเบื้องต้นเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับความช้าเร็วขึ้นอยู่กับความละเอียดของโมเดลถ้าโมเดลละเอียดไม่มากก็จะ create ตัว UV Unwrap เร็วนะครับในกรณีนี้เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเราก็มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ Bake Texture กันในนี้เองนะครับเราลองสังเกตดูมันจะมีคำสั่ง Bake Texture นะครับ Bake Texture จะมี2โหมดก็คือโหมด Bake from itself นะครับกับ High Res High Res ตอนนี้มันถูกเปิดอยู่เปิดอย่างเงี้ย2อันถ้าเราผมปิดนะกลับมาดูใหม่มันก็จะสามารถผมเอานี้ออกเนี่ยมันก็จะมีให้แบบdeform High Res แต่ว่าคราวนี้โดยออปชันของเขาข้างในเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกแค่ Color ก็พอนะครับหลังจากนั้นเราก็เบคได้เลยนะครับเบคก่อนนะครับเบคอันนี้นะตะกี้อันนี้ก็คือเบคกลับแต่ว่าเราไม่ใช้นะครับเราใช้เบคเท็กเจอร์เราก็มาดูติ๊กเลือกเฉพาะ Color แล้วก็ความละเอียด 2K ก็พอนะครับ itself เนาะตอนนี้เราได้ texture มาแล้วถ้าอยากเทสว่าได้มายังไงผมก็ลองกดให้ดูแล้วก็ดู Color เห็นไหมเขาเบรกมาให้เป็น Color อย่างนี้นะครับมันก็สามารถเอาไปใช้งานต่อในนู้นได้โอเคคราวนี้ทำอย่างนี้กับทุกชิ้นนะครับตาผมเปิดตาแล้วผมก็มาเบรกเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็หัวผมก็เบรกเหมือนกันวิธีการเช็คอีกอันหนึ่งก็คือเข้ามาดูตรง Material นะครับ Material ดูตรง Color เขาจะใส่ไฟล์รูปที่เบรกมาให้นะครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็เปิดตาทั้งหมดนะครับแล้วก็มาดูวิธีการ Export กัน Export เราจะเลือกเป็น OBJ นะครับเนี่ย format มันมีเยอะแหละเราเลือกเป็น OBJ แล้วหลังจากนั้นเราเลือก Texture ด้วยนะครับพอเราเลือก Texture เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง Export OBJ ได้เลยให้เลือกเซฟไปที่ไฟล์นะครับหลังจากนั้นเซฟไปที่ไฟล์ส่วนใหญ่ผมจะเซฟไว้ใน iCloud Drive แล้วก็ดาวน์โหลดเผื่อเราจะลบทิ้งได้จะสังเกตว่าเขาจะเซฟเป็นโฟลเดอร์ให้นะครับชื่อ muscle dir uv นะครับของผมก็จะถามให้รีเพทเพราะผมเคย export ไปแล้วรีเพททับไปเลยหลังจากนั้นเราเปิด Procreate ได้เลยนะครับ
นี่เปิด Procreate โดยส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีการนี้เปิด Procreate มาแล้วก็เปิดคู่กับตัวไฟล์นะครับกดไฟล์ค้างแล้วก็เลื่อนไปไว้ทางขวานะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะลากโฟลเดอร์นี่ Master DIUV นะครับกดค้างแล้วลากมาไว้ทางซ้ายเขาจะเปิดให้พร้อมกับ Texture ที่เราเบรกมานะครับคราวนี้เบรกมาเสร็จแล้วเราลองเปิดดู เราจะได้ Texture มานะครับอย่างนี้เห็นไหมคราวนี้พอเราได้ texture มาเราอยากเพ้นนะครับเพ้นได้เลยแต่ว่าเราต้องเลือกก่อนเนาะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยผมเพ้นระบายลงไปบัตรใช้ได้หมดทุกบัตรนะครับต้องลองเลือกบัตรดูโอเคอ่ะเนี่ยเหมือนอย่างงี้ข้อเสียก็คืออีกข้างหนึ่งเขาไม่ตามเห็นไหมถ้าเราเพ้นลูกตาเหมือนกันอีกข้างหนึ่งก็ไม่ตามนะครับคราวนี้ทำยังไงให้ texture มันตามด้วยสำหรับอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำยังไงได้บ้างก็อันนี้ละไว้ก่อนนะตอนนี้ก็คือเพ้นได้แล้วนะทั้งตัวเนี่ยเราอยากเพ้นอะไรก็เพ้นได้เลยเห็นไหมโอเคคราวนี้กลับไปที่ Nomad กันวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะหลอกเขาเห็น UV ตรงนี้ใช่ไหมครับผมกด Solo ให้ดูเราจะหลอกยังไงหลอก Symmetry ก็คือเดี๋ยวเราจะ Mirror ใช้ได้กับโมเดลที่มันสมมาตรกันนะครับถ้าไม่สมมาตรกันอาจจะยากนิดหนึ่งอันนี้มันสมมาตรกันอยู่แล้วผมก็จะเลือกนะครับเลือกเป็นเวอร์ก็ได้แล้วก็ Mirror จากขวามาซ้ายแล้วกันนี่เขาจะถามนะครับกด yes ไปสังเกตว่า UV จะหายไปครึ่งหนึ่งเนาะมันจะใช้ UV แค่ข้างเดียวฉะนั้นเวลาใช้ข้างเดียวเราเพ้นด้านขวาข้างซ้ายมันจะติดด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมไล่ไปเหมือนกันโอเคมาดูที่ตัวเนี่ยในกรณีถ้ามันไม่ได้อย่างนี้จะสอนวิธีการแก้นะครับมันน่าจะมีเออร์เลอร์อะไรบางอย่างในตัวเขานะครับเนี่ยคราวนี้วิธีการแก้ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับแล้วเราเลือกข้างล่างสุดนะครับฟอนต์เมนฟอนต์นะครับเราลองเคลียร์ดูนะครับเคลียร์ค่าเออร์เลอร์แล้วก็โค้ดโฮด้วยอีกทีหนึ่งเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเออร์เลอร์ข้างในนะครับอันนี้คือวิธีการเคลียร์ง่ายๆแล้วลองมิลเลอร์อีกทีหนึ่งเห็นไหมมันจะมิลเลอร์ได้เพราะบางอย่างมันจะมีเออร์เลอร์นะครับเสร็จแล้วจากนั้นพอเราได้อย่างนี้ UV จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องสนใจเราก็เลือกอย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Export ไปเลยผมจะ Export ทับไฟล์เดิมนะครับอยู่ที่เดิมนั่นแหละ Depaste โอเคคราวนี้มาดูกันใหม่เปิดโอเคกลับออกมาผมขอลบแล้วกันเนาะลบตัวนี้ลบไปก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราลากเข้ามาเราก็จะได้แบบ Symmetry นะครับโอเครอแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเพ้นข้างขวามั้งข้างซ้ายถึงตามนะครับกลับมาละคราวนี้เรามาลองเทสกันก่อนข้างขวาใช่ไหมมาลองลูกตาก่อนนี่เห็นไหมผมระบายข้างซ้ายข้างขวาก็จะตามด้วยนะครับเห็นไหมก็คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆนั่นแหละนี่เรียบร้อยเราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับมาดูส่วนของหน้าถ้าผมจะทำ texture ขนเพิ่มผมก็จะทำให้เขาสว่างหน่อยแล้วก็ลองดูเนี่ยผมระบายข้างขวาไม่ได้เห็นไหมก็แสดงว่าผมต้องไปเพ้นข้างซ้ายนะครับเราต้องลองเช็คดูก่อนเนี่ยเห็นไหมได้แล้วเดี๋ยวจะทำตรงกลางให้ดูแบบชัดๆเนาะงั้นผมขอเปลี่ยนบัตรนะครับเป็นอะไรที่มันคมๆหน่อยนี่ก็แหละมาดูกันเนี่ยผมเขียนข้างซ้ายเห็นไหมข้างขวาก็จะตามก็จะง่ายๆเลยแต่ว่าเขียนข้างขวามันจะไม่ได้นะครับโอเคเนี่ยฉะนั้นคราวนี้มันก็จะทำงานง่ายขึ้นแล้วถ้าใครแบบอยากเพ้นข้างเดียวแล้วให้อีกข้างหนึ่งตามด้วยมันเหมาะกับทำอะไรซิมิทรีนะครับคราวนี้ก็ทำ texture ง่ายๆเลยใครอยากได้ texture อะไรก็จัดไปนะครับเนี่ยนะก็จะคอนโทรลง่ายขึ้นแล้วก็ส่วนของบัตรของนิ้วอะไรพวกนี้เราก็ลองดูนะครับว่าเราอยากใช้บัตรแบบไหนเนาะอันนี้ผมก็ลองให้ดูคร่าวๆมันก็จะทำงานในระบบนี้ง่ายขึ้นถ้าใครไม่
อยากได้มัน Symmetry ก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเข้าไปในนู้นนะครับก็ Copy มาเป็นอีกตัวหนึ่งมันอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะแต่ว่าจริงๆมันทำได้ เดี๋ยวผมให้ทำสอนอีกอันหนึ่งให้แล้วกันที่ที่แบบว่าพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ Export ออกไป Nomad นะครับแล้วก็สามารถ แยก UV ออกมาแล้วก็ Bake UV ที่เราทำอย่างเงี้ยกลับคืนไป แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งมันก็จะไม่ Symmetry แล้วแต่ว่ามันก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือคร่าวๆนะครับประมาณนี้